แล้วก็เอา แฟนผมมันใครกินนะโม่แกงกรอบนี่นะ เนาะอันนี้ราคา นี่เนาะ35ที่มาก่อนเจ้าลงนี่นะเนาะจ้า กับข้าวครับกับข้าวกับข้าว ไก่ กับ ท ข้า อ ว ดบุญยงเนี่ยดูอ่างป้าย อืม ถ่ายป้ายด้วย อ